องค์ปู่ศรีสุโธขอเดชอนุโมทนาสาธุกับบอสนกพงศกรหมอลำเสียงวิหกเนื่องในงานล้ำถวายมือถวายเสียงต่อหน้ารูปปั้นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่วัดคำชะโนดเนื่องในโอกาสที่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไปทำการแสดงเฉลิมฉลองงานบุญพระเวทหรือว่าบุญเดือน4ที่วัดคำชะโนดขอให้ลูกหมอลำเสียงวิหกเฮงๆปังๆดังๆรวยๆตลอดไปเด้อจ้าอนุโมทนาสาธุจ้าฟังลูกหลานให้สุขีฟังลูกหลานให้สุขี